เติมตัวเลขแสดงจำนวนต้นกล้ามีดินสอสีน้ำเงินยาว7เซนติเมตรและดินสอสีแดงยาว19เซนติเมตรมีภาพมาให้นะคะเป็นดินสอสีแดงยาว19เซนติเมตรดินสอสีน้ำเงินยาว7เซนติเมตรถามว่าดินสอสีน้ำเงินสั้นกว่าสีแดงกี่เซนติเมตรสั้นกว่ากันเท่าไรน้อยกว่ากันเท่าไรก็ต้องทำวิธีลบก็นำจำนวนที่มากกว่านะคะก็คือความยาวของดินสอสีแดงเป็นตัวตั้งก็คือ19ลบด้วยความยาวของดินสอสีน้ำเงินก็คือต้องลบด้วย7ทำการลบเลข19ลบ7ทำการลบหลักหน่วย9ลบ77ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง9ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ1นิ้วนะคะ7แล้วต่อไป8 9ได้เท่าไหร่คะได้2ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วยต่อไปทำการลบหลัก10เป็น1หลัก10ไม่มีตัวลบ1ไม่มีตัวลบก็ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก10 1ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก10ได้12ดินสอสีน้ำเงินสั้นกว่าสีแดง12เซนติเมตร